วัสดีครับพบกับผมบอสเกมมาถูกอีกแล้ววันนี้เราจะมาทำศึกวันทรงชัยกับคุณอะไรครับขี้แตกถือต้นข้าวchanalต้นข่าวขี้แตกครับวันนี้ผมจะไม่ให้เห็นใบหน้าของผมแต่ก็เห็นไปแล้วใช่ไหมใช่มาศึกวันทรงชัยวันนี้จะเป็นเบเบดนะฮะขอวางกล้องแป๊บนึงนะฮะนี่วางไม่ได้วางแม่งเงี้ยเลยกล้องลมขึ้นมาไม่รับผิดชอบด้วยนะครับมาดูเบกาซ่าของผมก่อนดีกว่าแล้วก็ของผมตัวเอดาโก้นะนี่ก็คือตัวผมนั่นเองครับรู้สึกว่ามันจะกากมากใช่ไหมฮะแต่มาดูอีกตัวหนึ่งครับเข้าหยิบมาดิเข้าหยิบไหมหน่อยอะไรมาทำศึกกันพี่โอ้วันโกชุดขอสต็อปคลิปแป๊บนึงนะมากลับมาแล้วครับผมไม่เปลี่ยนที่ชุดมาที่ชุดอันเก่ามันบักหน่อยนะครับเรามาลองดูกันก่อนดีกว่าโอ้ยบักกว่าเดิมอีกคราวนี้ที่ชุดแบบดั้งเดิมนะครับใช่ครับนี่ที่ชุดแบบนี้ล็อกเข้าอ่ะเนี่ยเข้ารู้สึกว่ามันจะแรงกว่าเดิมนะฮะผมก็ไม่เบาครับนี่ครับโทษทีนะฮะเมื่อวานไม่ได้ทำคลิปนะฮะขออภัยจริงๆนะฮะแล้วก็คนที่ติดตามช่องผมอยู่เนี่ยก็นะโทรศัพท์เครื่องเก่าผมเนี่ยมันถูกแม่ยึดไฟนะครับส่วนก็ผมต้องเอาแท็บเล็ตก็ช่องเก่าผมมานะครับศึกวันทรงชัยวันนี้นะฮะจะเป็นระหว่างต้นข้าวchanalกับบอสเกมเมอร์ชูนะฮะเดี๋ยวผมขอแท็บเล็ตก่อนแป๊บนึงทำอะไรแป๊บนึงเข้าหยิบมาเราจะมีทั้งหมด3รอบนะฮะอาจจะสั้นๆเข้าหยิบมาคุณบอสเกมเมอร์ชูได้1-0แล้วนะฮะคลิปทั้งหมดเราจะทำแค่เท่าไหร่อ่ะ10 นาทีนะครับเข้ายุ่งไหนเนี่ยผมอาจจะทำนานกว่า10 นาทีแต่ของอันนั้นของคุณข้าวเขานะครับอยู่ครับขอไปด้วยฮะช่วยผมเรียกครับอยู่ครับอยู่ผมขออนุญาตเปลี่ยนชื่อช่องแป๊บนึงนะครับหลังจากที่ผมเดี๋ยวผมขอทำอะไรกับแท็บเล็ตผมแป๊บนึงนะครับก็เดี๋ยวขอนั้นไปด้วยนะครับเฮ้ยครับนักศึกวันธงชัยกันต่อดีกว่านะครับผมชูดเลยไหมคราวนี้ผมจะใช้เพกาซัสนะครับพี่ได้1-0แล้วที่รู้วันนี้ผมซัดกับเพื่อนโดยใช้ตัวนี้เรียบเลยที่วันโกชุดเฮ้ยคุณกระจายนี่คือสิ่งที่คุณไม่เคยพบในเว็บนั่นก็คือเบลเบดกวาดกะละมังตอนนี้ดูท่าเพกาซัสของผมจะแพ้แน่เลยเอาแพ้กับน้องข้านั่นแหละน้องข้าเป็นบ้านะมีท่าเพกาซัสจะแพ้นะน้องข้าเป็นบัวที่นู่นน้องเป็นขี้โกงน้องก็ขี้โกงคลิปจูราสสิกเวิลด์ที่ผมได้ทำไปผมอาจจะไม่ทำแล้วนะฮะเพราะว่าเนื่องจากตอนนี้เกมมันบั๊กครับมันต้องอัปเดตอย่างเดียวถึงจะเล่นได้อะไรพี่อัปเดตไปแล้วพี่ลบทิ้งไปแล้วก็พอเอาจริงอ่ะเอาจริงดิแต่มันเป็นหน้าเครื่องบั๊กสำหรับเครื่องข้าวดิโทรศัพท์กากล่องนั่นแหละติดบั๊กI have Napoli Sweden 2-0นะฮะอันสุดท้ายมาที่วันโกชุด
มครับซึ่งนี้อาจ อ จะ ยากแจมด้วยยังไม่ได้เดี๋ยวจัดให้มาผมจะให้ตัวนี้ลงไปแจมด้วย อะไรเนี่ยครับโอ้โหศึกวันทรงชัยมันเกี่ยวอะไรกับไอ้เขาก็เอาตัวของเขาชอบขี้โกงนะรอบสุดท้ายมีทั้งหมด4 ตัวบายเบาๆไปเมนดาบไปแล้วครับ2 ตัวเหลือ2 ตัวนะฮะเย้ศึกวันทรงชัยครั้งนี้ เราได้ชัยชนะกลับมานะครับคลิปหน้าจะเป็นเล่นเกมในท่านสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์กดตับตะไคร้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีมือเดียวด้วย สวัสดีครับ สวัสดีมือเดียวด้วย ผมขอสวัสดีแบบนี้จ้ะ